บริเวณหนึ่งระหว่างวงโคจรของดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีห่างออกไปจากโลกประมาณ500ล้านกิโลเมตรมีทรงกลมโลหะขนาดเท่ากับรัฐแมสซาชูเซตส์ล่องลอยอยู่นั่นไม่ใช่ดวงจันทร์แต่เป็น16ไซคีหนึ่งในดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลและมันคือดาวเคราะห์น้อยที่ดรอยของเรากำลังตามหามนุษย์เราสามารถที่จะส่งยานอวกาศหุ่นยนต์ไปยังสิ่งแวดล้อมต่างๆในอวกาศได้ตั้งแต่เมฆก๊าซของดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีบริเวณน้ำแข็งอันเวิ้งว้างของยูโคปาและเนินหินบนดาวอังคารแต่พื้นผิวของไซคีไม่ได้เป็นแค่หินผาแต่มันเป็นโลหะหนักดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่ประกอบด้วยนิกเกิลและเหล็กซึ่งเท่าที่เรารู้มันเป็นสิ่งที่มีองค์ประกอบดังกล่าวมากที่สุดแต่เรายังไม่รู้ว่ามันมีหน้าตาเป็นอย่างไรภาพจากเรดาร์ที่ดีที่สุดของเราตอนนี้แสดงจุดภาพแตกๆแต่นั่นจะเปลี่ยนไปในปีคศ2026เมื่อยานอวกาศไร้มนุษย์ที่จะถูกส่งไปในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการการค้นพบของนาซามีกำหนดการว่าจะไปถึงที่นั่นแล้วทำไมนาซาถึงสนใจไซคีขนาดนั้นเรากำลังจะถลุงโลหะทั้งหมดบนนั้นหรือสร้างแม่เหล็กอวกาศขนาดยักษ์อย่างนั้นหรืออันที่จริงแล้วเหตุผลที่แท้จริงอยู่ใต้ฝ่าเท้าเรานี่เองเราคิดว่าแกนของโลกประกอบด้วยศูนย์กลางนิกเกิลเหล็กที่เป็นของแข็งโดยมีชั้นภายนอกที่หลอมละลายแต่เราไม่สามารถเข้าไปศึกษามันใกล้ๆในระยะ 2,800 กิโลเมตรจากหินแข็งได้ระยะที่ลึกที่สุดที่เราเจาะลงไปได้คือ12 กิโลเมตรแม้ว่าเราอาจขุดลงไปได้ลึกกว่านั้นความดันที่แกนก็สูงกว่าบนพื้นผิว 3,000 เท่าและมีอุณหภูมิ 5,000 องศาเซลเซียสพูดง่ายๆก็คือการเดินทางไปยังแกนโลกไม่สามารถทำได้ในตอนนี้นักวิทยาศาสตร์จึงต้องพยายามหาทางที่จะศึกษาแกนโลกโดยอ้อมเช่นการวัดคลื่นแผ่นดินไหวที่เคลื่อนผ่านมันหรือศึกษาแร่ธาตุที่คาดว่าเกิดขึ้นที่นั่นแต่มันจะเป็นอย่างไรถ้าหากวิธีการศึกษาบริเวณส่วนในของโลกที่ดีที่สุดคือการไปเยี่ยมเยียนอวกาศนอกโลกอย่างไรก็ดีเรามีแนวคิดที่ค่อนข้างชัดเจนว่าดาวเคราะห์เกิดขึ้นได้อย่างไรฝุ่นและก๊าซที่โคจรรอบดวงอาทิตย์อายุน้อยเย็นตัวลงและพุ่งชนกันเพื่อเกิดเป็นโครงสร้างเล็กๆนับพันที่เราเรียกว่าดาวเคราะห์ขนาดเล็กในขณะที่พวกมันโคจรต่อไปบางส่วนก็รวมตัวกันจนมีขนาดใหญ่ขึ้นและในที่สุดเกิดเป็นดาวเคราะห์ของเราบางก็ถูกชนกระทบจนแตกออกจากกันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเป็นดาวเคราะห์น้อยที่เราเห็นในปัจจุบันบริเวณแถบระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีสิ่งที่ทำให้ไซคีพิเศษหนักหนาก็คือจนถึงตอนนี้มันเป็นดาวเคราะห์ขนาดเล็กที่กำลังจะพัฒนาไปเป็นดาวเคราะห์ที่มีส่วนนอกเป็นหินที่ล้อมรอบแกนโลหะแต่การพัฒนาของมันสกัดกั้นโดยการถูกเฉี่ยวชนหลายครั้งจากดาวเคราะห์ขนาดเล็กอื่นๆที่เคาะหินส่วนเปลือกนอกออกไปจนกระทั่งเหลือเพียงส่วนแกนการถูกพุ่งชนอย่างรุนแรงหลายครั้งโดยไม่มีการสร้างพื้นผิวขึ้นใหม่ระหว่างนั้นเป็นไปได้ยากมากในเชิงสถิติซึ่งทำให้ไซคีเป็นประหนึ่งโอกาสทองในการศึกษาแกนโลหะที่ไม่ถูกปกคลุมเพื่อที่จะทำการศึกษาหุ่นยนต์โคจรของนาซาจะถูกติดตั้งด้วยอุปกรณ์ล้ำสมัยมากมายเครื่องตรวจสเปกตรัมจะวิเคราะห์รังสีแกมมาและนิวตรอนที่ถูกผลิตออกมาเมื่อไซคีถูกกระทบด้วยรังสีคอสมิกธาตุแต่ละอย่างในตารางธาตุปลดปล่อยรังสีแกมมาในช่วงความยาวคลื่นจำเพาะฉะนั้นการวัดเหล่านี้จะบอกพวกเราว่าธาตุใดที่ถูกค้นพบบนพื้นผิวของดาวเคราะห์เครื่องวัดความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กจะวัดสนามแม่เหล็กของไซคีเพื่อให้เรารู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับว่าสนามแม่เหล็กของโลกถูกสร้างขึ้นที่แกนของมันได้อย่างไรและแน่นอนว่าภาพจะทำให้เราเห็นพื้นผิวในแบบที่ใกล้กว่าเมื่อก่อนการได้ท่องไปยังโลกใหม่เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นโดยตัวของมันเองอยู่แล้วแต่ปฏิบัติการไปยังไซคีให้โอกาสอันมีค่ากับเราที่จะค้นพบความลับในส่วนลึกที่สุดของดาวเคราะห์ของเราจากวงโคจรที่แสนห่างไกลไม่พร้อมที่จะกลับมาสู่โลกของความเป็นจริงใช่ไหมดูวิดีโอเหล่านี้หรือสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อสำรวจค้นคว้าวิทยาศาสตร์ปรัชญาและความลึกลับของจักรวาลต่อไป